ท่ามกลางความกว้างใหญ่และมืดมิดของจักรวาลมีดวงดาวมากมายนับไม่ถ้วนโคจรรอบกันและกันนักดาราศาสตร์เชื่อว่าในเอกภพของเรานั้นมีดาวเคราะห์จำนวนไม่น้อยที่ปกคลุมด้วยมหาสมุทรขนาดใหญ่จนอาจจะกล่าวได้ว่าเป็นหยดน้ำค้างแห่งจักรวาลที่อาจจะยังไม่มีการค้นพบและไม่สามารถยืนยันตำแหน่งได้แล้วทำไมนักดาราศาสตร์จึงให้ความสำคัญกับภารกิจการค้นหาดาวเคราะห์ที่มีมหาสมุทรหรือแหล่งน้ำไม่แพ้กับการค้นหาหลุมดำหรือยานอวกาศของมนุษย์ต่างดาวคลิปนี้อับดุลไฮทูบจะพาไปหาคำตอบพร้อมค้นหาความพิเศษของดาวเคราะห์มหาสมุทรหรือโลกมหาสมุทรอันไกลโพ้นว่ามีความพิเศษอย่างไรและเพราะเหตุใดจึงเป็นเป้าหมายของการศึกษามาตั้งแต่ยุคแรกเริ่มของภารกิจจักรวาลไปติดตามกันครับ 1. มหาสมุทรคือนิยามของสิ่งมีชีวิตสิ่งมีชีวิตเกือบทุกชนิดที่เรารู้จักต้องใช้แหล่งน้ำในการเจริญเติบโตวิวัฒนาการดำรงเผ่าพันธุ์โดยเฉพาะมนุษย์ที่ไม่สามารถก่อกำเนิดอารยธรรมหากปราศจากน้ำทรัพยากรธรรมชาติที่เราพบเห็นกันได้ทั่วไปในประวัติศาสตร์ที่ใดมีแหล่งน้ำที่นั่นมีร่องรอยของมนุษย์สัตว์และพืชพันธุ์ที่อุดมสมบูรณ์แต่ก่อนจะเป็นเช่นนั้นได้การที่แหล่งน้ำเล็กๆหลายแห่งไหลไปหลอมรวมกันเป็นมหาสมุทรมีปัจจัยที่ซับซ้อนมากมายเช่นต้องมีแรงดันที่พอดีต้องอยู่ในวงโคจรที่เรียกว่า habitable zone หรือเขตที่เอื้อต่อการอยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตและต้องมีองค์ประกอบของชั้นบรรยากาศที่ทำให้เกิดน้ำได้อย่างไฮโดรเจนการมีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่บนโลกไม่เพียงพอที่จะบอกว่าโลกของเรานั้นช่างวิเศษแต่การย้อนไปทำความเข้าใจว่าเหตุใดโลกของเราจึงเต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตนั่นทำให้เราเห็นถึงความมหัศจรรย์ของโลกได้อย่างแท้จริงการมีมหาสมุทรและแหล่งน้ำขนาดใหญ่คือสิ่งที่ทำให้โลกของเราเต็มไปด้วยชีวิตอารยธรรมและทำให้โลกของเราไม่เหมือนกับดาวเคราะห์ดวงอื่นการที่นักดาราศาสตร์ค้นหามหาสมุทรหรือแหล่งน้ำบนดาวเคราะห์ดวงอื่นๆคือภารกิจที่ดำเนินมาอย่างต่อเนื่องยาวนานเพราะจากข้อมูลที่ศึกษามาทำให้เชื่อได้ว่ามหาสมุทรคือนิยามของสิ่งมีชีวิตนั่นเอง 2. มหาสมุทรบนโลกของเราโลกของมนุษย์มีมหาสมุทรอยู่ด้วยกัน5แห่งคิดเป็นพื้นที่กว่า 72% ของพื้นที่โลกทั้งหมดบางมหาสมุทรมีความลึกลงไปกว่า10กิโลเมตรดาวเคราะห์โลกอยู่ในเขตที่เอื้อต่อการอยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตจึงทำให้น้ำในมหาสมุทรมีอุณหภูมิพอเหมาะให้สิ่งมีชีวิตได้ก่อกำเนิดวิวัฒนาการและแหวกว่ายอย่างอิสระไม่เย็นเยือกจนเกินไปและไม่ร้อนจนน้ำระเหยแห้งไปจนหมดซึ่งการคงสถานะของเหลวของน้ำบนโลกนี้ทำให้สิ่งมีชีวิตอย่างจุลินทรีย์มีเวลามากพอในการวิวัฒนาการกลายมาเป็นสิ่งมีชีวิตในยุคแรกของโลกจนทำให้มหาสมุทรคือแหล่งผลิตออกซิเจนขนาดมหึมาที่สำคัญต่อการเจริญเติบโตของสิ่งมีชีวิตอันซับซ้อน 3. อาจมีดาวเคราะห์มหาสมุทรอยู่ในระบบสุริยะเป็นไปได้หรือไม่ว่าดวงดาวที่นับไม่ถ้วนในห้วงจักรวาลอาจมีสักดวงที่มีมหาสมุทรเหมือนกันกับโลกของเราดาวเคราะห์ในระบบสุริยะมีร่องรอยของมหาสมุทรปรากฏให้เห็นอยู่บ้างเช่นกันแต่ทว่ามหาสมุทรบนดาวเคราะห์เหล่านั้นมีความแตกต่างกับมหาสมุทรบนโลกยกตัวอย่างเช่นไททันดวงจันทร์บริวารของดาวเสาร์ดวงจันทร์ที่พิเศษที่สุดในบรรดาดวงจันทร์ราว150ดวงที่เรารู้จักเนื่องจากไททันมีชั้นบรรยากาศหนาแน่นและองค์ประกอบของบรรยากาศคล้ายโลกแต่มีความดันสูงมากกว่าโลกถึง 50% จากการสำรวจพบว่าไททันมีส่วนที่เป็นชั้นน้ำแข็งหนาปกคลุมอยู่และลึกลงไปใต้ชั้นน้ำแข็งนั้นคือมหาสมุทรที่อาจกักเก็บสิ่งมีชีวิตเอาไว้ไททันยังมีแม่น้ำและทะเลสาบซึ่งอาจจะเป็นไปได้ว่ามีสิ่งมีชีวิตที่วิวัฒนาการตัวเองให้อยู่รอดได้ในสภาวะที่เราไม่รู้จักนอกจากนี้ยังมีพลูโตอดีตดาวเคราะห์ในระบบสุริยะที่เวลานี้ถูกจัดให้เป็นดาวเคราะห์แคระมีส่วนที่ถูกปกคลุมด้วยน้ำแข็งซึ่งนักวิทยาศาสตร์ตั้งชื่อให้มันว่าสปุตนิกพลานิเซียโดยเชื่อว่าลึกลงไปใต้ชั้นน้ำแข็งหนาคือมหาสมุทรขนาดมหึมาที่อาจจะเป็นที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตซึ่งนั่นทำให้ดาวพลูโตเป็นดาวเคราะห์มหาสมุทรที่เต็มไปด้วยความเร้นลับเมื่อไม่นานมานี้นักวิทยาศาสตร์ยังพบหลักฐานสำคัญที่บ่งชี้ว่าเมื่อประมาณ 3,500 ล้านปีก่อนซีกเหนือของดาวอังคารเคยมีมหาสมุทรขนาดใหญ่กินพื้นที่นับแสนตารางกิโลเมตรโดยปกติแล้วชั้นหินเศษตะกอนหรือทางน้ำที่เกิดจากกระบวนการทางมหาสมุทรสามารถพบได้ตามปกติบนโลกแต่ทว่าจากแผนที่โดยละเอียดของดาวอังคารที่พัฒนาขึ้นอย่างต่อเนื่องเผยให้เห็นถึงร่องรอยดังกล่าวบนดาวอังคารแต่ถึงแม้หลักฐานต่างๆจะโน้มน้าวไปในทิศทางที่ว่า
ดาวอังคารคือดวงดาวแห่งมหาสมุทรโบราณแต่ก็ยังคงอยู่ในขั้นตอนตรวจสอบรายละเอียดให้ชัดเจน 4. ดาวเคราะห์ไฮเซียนนักวิทยาศาสตร์เรียกดาวเคราะห์ดวงที่ไกลเกินขอบของระบบสุริยะว่าดาวเคราะห์นอกระบบซึ่งมีหลายขนาดหลายประเภทตั้งแต่กลุ่มก๊าซมหึมาตลอดจนดาวเคราะห์หินขนาดเล็กและบางดวงก็อยู่ไกลออกไปและไม่ได้โคจรรอบดวงอาทิตย์ของเราเมื่อไม่กี่ปีมานี้นักดาราศาสตร์ได้แนะนำให้โลกได้รู้จักดาวเคราะห์นอกระบบประเภทใหม่ที่เรียกกันว่าไฮเซียนแพลเน็ตซึ่งเป็นดาวเคราะห์ชนิดใหม่ที่อาจจะเป็นที่ซ่อนของสิ่งมีชีวิตต่างดาวโดยปกติแล้วนักดาราศาสตร์มักตั้งชื่อดาวเคราะห์นอกระบบตามคุณลักษณะพิเศษของมันเพื่อให้เข้าใจและจดจำได้ง่ายโดยไฮเซียนนั้นได้ชื่อมาจากการรวมกันของไฮโดรเจนกับมหาสมุทรหรือโอเชียนเนื่องจากไฮเซียนแพลเน็ตมีชั้นบรรยากาศที่อุดมไปด้วยก๊าซไฮโดรเจนและบนพื้นผิวทั้งหมดหรือราว 90% ถูกปกคลุมด้วยมหาสมุทรซึ่งเท่ากับว่าเป็นโลกมหาสมุทรขนาดใหญ่จากการคาดการณ์ของนักดาราศาสตร์ไฮเซียนแพลเน็ตมีมวลมากกว่าโลกเกือบ10 เท่าเป็นดาวเคราะห์ที่มีความดันรุนแรงจึงทำให้น้ำในมหาสมุทรคงสถานะของเหลวได้ตลอดเวลาไม่ว่าจะมีอุณหภูมิที่สูงหรือต่ำมากก็ตามอย่างเช่นที่อุณหภูมิ200องศาเซลเซียส2 เท่าของอุณหภูมิน้ำเดือดบนโลกแต่น้ำในมหาสมุทรบนไฮเซียนแพลเน็ตก็ยังไม่ระเหยอยู่ดี K218b เป็นดาวเคราะห์ที่เป็นไปได้มากที่สุดที่จะเป็นดาวเคราะห์นอกระบบไฮเซียนแพลเน็ตด้วยความสามารถของกล้องโทรทัศน์เจมส์เว็บเผยให้เห็นถึงความลับหลายอย่างเกี่ยวกับดาวเคราะห์ดวงนี้ K218b เป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ห่างจากโลก124ปีแสงมีขนาดใหญ่และชั้นบรรยากาศหนาทึบโคจรรอบดาวแคระแดงและที่สำคัญคืออยู่ในเขตเอื้อต่อการอยู่อาศัยได้ของสิ่งมีชีวิตไม่ต่างกับโลกอีกทั้งยังมีการตรวจพบไอน้ำและองค์ประกอบทางเคมีจาก K218b อย่างเช่นมีเทนและคาร์บอนไดออกไซด์ในชั้นบรรยากาศนอกจากนี้ยังตรวจพบการมีอยู่ของสารเคมีชนิดหนึ่งที่น่าสนใจคือ DMS หรือ Dimethyl Sulfide ซึ่งเป็นสารเคมีเดียวกันกับชั้นบรรยากาศโลกที่ผลิตขึ้นจากจุลินทรีย์ของสิ่งมีชีวิตใต้มหาสมุทรเช่นแพลงก์ตอนอย่างไรก็ตามนี่เป็นเพียงการค้นพบขั้นแรกที่มีความหมายแต่ก็ไม่สามารถด่วนสรุปได้ว่า K218b เป็นแหล่งหลบซ่อนของสิ่งมีชีวิตใต้ท้องมหาสมุทรซึ่งขณะนี้กล้องโทรทัศน์เจมส์เว็บกำลังสังเกตการณ์เพื่อยืนยันการมีอยู่ของสารเคมีในบรรยากาศอย่างละเอียดและในอนาคตอันใกล้เราอาจค้นพบดาวเคราะห์มหาสมุทรที่ใหญ่กว่าโลกรวมถึงสิ่งมีชีวิตต่างดาวในไฮเซียนแพลเน็ตอันห่างไกลก็เป็นได้ 5. ดาวเคราะห์มหาสมุทรในภาพยนตร์ถึงแม้จะยังเป็นเพียงข้อเสนอในแวดวงดาราศาสตร์เกี่ยวกับไฮเซียนแพลเน็ตแต่สำหรับแวดวงภาพยนตร์เรามักจะเห็นการปรากฏตัวของไฮเซียนแพลเน็ตอยู่ด้วยและเพื่อช่วยให้การจินตนาการมีสีสัน Miller's Planet หรือดาวเคราะห์ของมิลเลอร์ในภาพยนตร์เรื่อง Interstellar เป็นดาวเคราะห์ที่ปกคลุมด้วยมหาสมุทรอย่างแท้จริงแต่ต่างจากบนโลกเพราะมหาสมุทรที่ Miller's Planet นั้นมีระดับน้ำตื้นกว่ามากอยู่ที่ประมาณระดับหัวเข่าเท่านั้นโดยดาวเคราะห์มิลเลอร์อยู่ใกล้หลุมดำที่มีแรงโน้มถ่วงมหาศาลซึ่งทำให้ในเวลา1 ชั่วโมงบนดาวเคราะห์ของมิลเลอร์เท่ากับ7 ปีบนโลกส่วนเรื่อง Star Wars มีการปรากฏของดาวเคราะห์คามิโนที่เป็นดาวเคราะห์ในกาแล็กซีอันห่างไกลที่ครั้งหนึ่งได้เกิดการเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลันของสภาพอากาศทำให้น้ำแข็งปริมาณมหาศาลละลายอย่างรวดเร็วจนกลายเป็นดาวเคราะห์มหาสมุทรดาวเคราะห์คามิโนเป็นที่อยู่อาศัยของชาวคามิโนซึ่งเป็นเผ่าพันธุ์ที่มีรูปร่างสูงสง่ามีคอยาวและมีหน้าตาแตกต่างออกไปจากมนุษย์บนโลกเป็นสายพันธุ์ลึกลับที่เชี่ยวชาญเทคโนโลยีการโคลนนิ่ง